การนำเสนอหาการเล่าเรื่องคือของขวัญแสดงว่าการเล่าเรื่องของที่ของขวัญตรงนี้ต้องมีความดี Hello, I have donation office. Ma quella là